นี้15 องศาค่ะโอ้ยไม่หนึ่งไปเดี๋ยวตื่นเลยเสียงดังอะไรอย่างนี้จะแบ่งแยกเข้าไปเอาแววอยู่ข้างล่างโอ้มาแล้วเนอะสวยมาแล้วเนอะสวยน่าจะใช่หรือเปล่าทำนั่งเลยไม่ใช่เหรอแล้วอันนี้ก็สีน้ำตาลใช่ไหมน่ารักนะน่าดูสิว่าจะทำหูลูกเดินไปเรื่อยอุ้ยหน้าตาอย่างกับพันนั้นน่ะอะไรนะพันญี่ปุ่นอ่ะเหมือนเนาะใช่เรื่องมาเห็นไหมเล่นเกินเริ่มเคยขาแล้วค่ะเกือบโผล่ไปหน่อยค่อยหายเดี๋ยวไปแบบทางขาขอเล่นเดี๋ยวน่าจะปูน่าจะหมดแล้วอ่ะเปิดใจถูกปะก็มาอ้อยเจ็บขาเจ้ามาเจ็บขาโดยอ้อยปวดน่องมันน่าจะเป็นผลจากการที่เราไปเดิน5 โลปั่นนั่นมันตกเล็กตกน้อยไอ้ก็เด็กอะเนาะอดีตที่ก็เป็นเด็กโอ้ดูทางไม่พอบอกที่5ตอนนี้เพิ่ง28อะก็จะเป็นทุ่งมันก็จะเป็นทุ่งมันก็จะเป็นระยะนี่ของสุดท้ายแล้วเนาะก่อนขึ้นมาขั้นบันไดก็จะโหดเห็นไหมคะตู้ไหมโคตรเลยค่ะแต่ไปขออ่านลงแล้วจ้าฉันลืมนี่ตู้ลืมกดต่อเมื่อกี้กดเถอะเวิร์ก125เด็กๆของนี่ฟิตกันเหลือเกินน่ารักเนาะชิวมากจริงมากเลยนะเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะโล่งค่ะคนชาวบ้านของมันเดียวกันมีสีกำลังเหลืองกำลังเขียวเหลืองอุ้ยตอนทำไมไม่ดีเนาะมันจะเป็นอัดต้นเยอะมากมันมองหน้าเราจะแบบไปเขียนเราไม่จริงโคตรเยอะเจ้าเกินมีคนเต็มเลยค่ะชาเลนจ์ก่อนปีใหม่ไปเทียบใกล้ต่อเทียบนึกว่าลิปมันสรุปเป็นยาดมคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆคิดว่าใช่แน่ๆละถึงแล้วน่ารักเลยตัวดำนี่ถึงขั้นต้องหายใจทางปากเดี๋ยวยิ่งกว่าวิ่งนะตอนซ้อมเดี๋ยวยิ่งกว่าวิ่งนะนะคะตัวน่ารักแต่ไม่มีกำลังถ่ายเกิดได้เนี่ย
กอกอะมันทางง่ายกว่านี้เลยเขาบอกว่าน้ำตกมันไม่ตายเลยไม่ตายนะมาเถอะเคยไปสมัยเด็กๆก็เลยไปดูบ้านอ้อยกับนี้โอ้โหนั่งเอาเสือไปกับผมไปถ่ายให้เราแหละน่าจะนะไปถ่ายให้เราหรือเปล่าเราจะอยู่ตรงไหนกันลงไปในน้ำจ้ะเข้าไปดูบ้างไหมไอ้อ้อยสู้ๆไปจ้าไปให้สุดไปแตะน้ำจ้าไปลงน้ำเลยไม่ลงไอ้อ้อยไปสิไปหนูจะได้ไปพี่เราพี่ไม่ถ่ายให้เราพี่มาทางนี้ไหมลูกไม่เคยบนพันปุ่มเจ้าน่ะมันมีปุ่มเจ้าที่เขาตั้งอ่ะการจับที่เกิดจากการที่เราไอ้ตู้เอาเก็บไปก่อนฉันไม่ได้มองเดี๋ยวก่อนลื่นมันเป็นผงไงเซเว่นก็ไม่เปิดนี่ไงจะกลับไปแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังเดินผ่านทุ่งนาท่านนั้นได้เย่เป็นทุ่งนาที่เกี่ยวแล้วค่ะแม่เกี่ยวแล้วค่ะทุ่งนาข้าวที่เกี่ยวแล้วค่ะทุ่งนาทำไมผสมเจอทุ่งวัวค่ะ